สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลนะครับมาดูวิธีทำแบบง่ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะครับมากน้อยเดี๋ยวเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับใส่กระเทียมตามลงไปนะครับใส่พริกขี้หนูนะครับตามลงไปนะครับประมาณสัก10-15 กรัมได้นะครับความเผ็ดแล้วแต่ตามที่ทุกคนชอบกันนะครับใส่กุ้งกับปลาหมึกตามลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ผักคะน้าตามลงไปนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับใส่ถั่วฝักยาวตามลงไปใส่หอมใหญ่นะครับใส่กระชายฝอยนะครับใส่พริกไทยอ่อนแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ผักออกสุกหลังจากนั้นใส่เส้นสปาเกตตี้ตามลงไปนะครับก็ค่อยๆผัดให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับจากนั้นก็มาปรุงรสชาติกันต่อการปรุงรสชาติก็เริ่มต้นด้วยใส่ซอสปรุงรสนะครับใส่น้ำมันหอยนะครับใส่น้ำปลานะครับอยากให้มีกลิ่นไทยๆนิดนึงนะครับก็เลยใส่น้ำปลาช่วยเสริมใส่น้ำตาลทรายนะครับตามลงไปชอบหวานมากกว่านี้สามารถเพิ่มเติมได้ครับใส่ซีอิ๊วดำตามลงไปด้วยนะครับเพิ่มสีสันให้ดูน่าทานนะครับใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าตามลงไปนะครับเพื่อให้ซอสคลุกทั่วกันนะครับแล้วก็ช่วยผัดให้กระจายสีสันสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ค่อยๆเข้ากันไม่ยากครับเมนูนี้ทำตามได้ง่ายๆนะครับส่วนความเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือรสชาติสามารถนำไปประยุกต์ปรับเพิ่มเติมได้ครับอันนี้รสชาติที่ผมทำก็จะเป็นกลางๆนะครับสามารถเน้นการทำขายรสชาติจัดประมาณนึงใส่พริกไทยตามลงไปนะครับใส่พริกชี้ฟ้าตามลงไปนะครับใส่ใบกะเพรานะครับหลังจากนั้นก็เร่งไฟนะครับผัดให้เข้ากันไวๆช่วงท้ายก็ใช้ไฟค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับผักจะได้ไม่เฉาไม่สลดใช้ไฟเร็วแล้วก็ผัดด้วยความเร็วเนี่ยก็จะเขียวอยู่นานนะครับก็จะดูน่าทานด้วยเวลาเราทำขายอาหารฟู้ดบ็อกเดลิเวอรี่อาหารกล่องต่างๆนะครับเราก็จะได้แล้วครับสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลหน้าตาประมาณนี้นะครับสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลสามารถทำขายเป็นอาหารฟู้ดบ็อกอาหารเดลิเวอรี่ได้นะครับสร้างรายได้ช่วงโควิดได้นะครับช่วงนี้ก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ช่องเชฟแดนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ